อยนี่ยืนรอตั้งก็ยืนเดินหนีเลยแม่อยากกินแม่ก็บอกนะแม่ก็ไปอ้างไอ้ต้ามาคอยไม่ยัดกันนะรายได้ไม่ได้พูดอะไรยากเราจะอยากกินหรือจะเอาให้ท็อปกินก็บอกมันก็ไปอ้างมัน